วัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาลงคลิปชิคกันนะครับทุกคนหนีหมาหอบยิงก็มาด้วยนะครับมาด้วยนะครับเรามากับน้องเอกันนะทุกคนไปครับเดี๋ยวผมไปเถอะบักหานี่มึงมาช่วยกูเร็วๆดิมึงจะตายแล้วกลายเป็นไข้แล้วไข้เลยเหรออยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไม่รู้น้องเอช่วยด้วยครับน้องเอนะนี่น้องเอนะทุกคนนี่น้องเอนะครับพี่เอานี่น้องเออ้องในบ้านเลยระวังหลังเดี๋ยวระวังหลังนะครับพี่โอ้ยกูก็หลังมีเหมือนกันมันมาแต่ไหนกันวะโคตรเยอะเลยแม่งน้องเอกูไปด้วยน้องเออย่าเพิ่งไปอยู่นั่นมึงบินมาหากูน้องเอบรรยากาศโคตรดีเอาแป้งไปแต่หูแป้งเด็กแล้วก็แป้งเด็กก็ไปหาตังก่อนพี่ตังแล้วนะอยู่ข้างนอกเชื่อแล้วครับข้าวทั้งเกมไก่โอ้มีกันชายพี่น้องหวานนะทุกคนตอนนี้2 นาที8 ชั่วโมงตอนนี้2 นาที8 ชั่วโมงมีสไนเปอร์เดี๋ยวเราทำบั๊กให้ดูนะทุกคนเอ้าเดี๋ยวเราทำบั๊กให้ดูครับผมเจอนี่เราทำบั๊กเองก่อนนะฮะชิงโกนี่นะครับบั๊กผมครับเนี่ยเอ้ยพอแล้วมึงจะสูงมากไม่ได้นะเอาสามถึงไปได้แล้วแล้วกดเข้าใหม่นะครับทำคลิปเกี่ยวกับชิคเก้นกันแอฟริกาแล้วเราก็จะค่อยแล้วทุกคนฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรากันนะครับไม่ยืนหนีเอาสิจบคลิปแล้วไม่เอาผมมีเวลาต่อหรอกมายืนแอกมานี่แอกดูนี่ปืนก่อนเสียปืนเอาล่ะกูขอจบคลิปนี้แล้วนะบ๊ายบายนี่นะเราจะทำท่าโบกมือให้นะฮะเนี่ยทุกคนบ๊ายบาย